คุณเคยสงสัยไหมว่าเราอยู่คนเดียวในจักรวาลจริงหรือเปล่า ปี 1977 นักดาราศาสตร์กำลังสแกนสัญญาณจากอวกาศ แล้วจู่ๆก็พบสัญญาณวิทยุที่แปลกมาก มันแรงกว่าสัญญาณพื้นหลังถึง 30 เท่า และกินเวลาเพียง 72 วินาที เมื่อเห็นข้อมูลนั้นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งถึงกับเขียนคำว่าว้าวตั้งแต่นั้นมามันจึงถูกเรียกว่า The Wow Signal ปัญหาคือนักวิทยาศาสตร์ไม่เคยตรวจพบมันอีกเลย แล้วสัญญาณนั้นมาจากไหน ธรรมชาติ หรือใครบางคนกำลังพยายามติดต่อเรา